ถ้าใครติดตาม Mazda 3 มาเนี่ยก็คงรู้ข้อดีมันอยู่แล้วระบบเรดาร์และเซฟตี้ก็ครบภายในก็ต้องยอมรับว่าดีที่สุดในเซกเมนต์เบาะนั่งที่สบายสุดๆเบาะหลังที่สามารถพับได้เครื่องเสียง Bose เนี่ยก็ทัดเทียบรถเยอรมันได้เลยครับแต่ข้อเสียของ Mazda 3 เนี่ยก็จุกจิกอยู่เหมือนกันพื้นที่ด้านหลังเนี่ยที่เล็กและอึดอัดแถมบางคนยังบ่นว่าราคานี้ก็ไม่มีซันรูฟมาให้และบางคนก็บ่นว่าอยากได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยแต่ด้วยเจ้า CX-30 เนี่ย Mazda ได้แก้ปัญหาเบื้องต้นเหล่านั้นไปแล้วครับถ้าใครที่ไปเจอ Mazda 3 มาและไม่ชอบปัญหาพวกนั้นเนี่ยเตรียมเงินมาซื้อคันนี้กันได้เลยเพราะราคา CX-30 คันนี้เนี่ยเท่ากับ Mazda 3 ทุกรุ่นเลยครับนั่นคือเริ่มที่รุ่น C ราคา 989,000 บาทส่วนตัวท็อปเนี่ยฟังก์ชันครบเลยครับถึงแม้ว่าจะแพงกว่าเซกเมนต์นิดหน่อยแต่ผมว่าตัวกลางเนี่ยยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับเพราะว่าอุปกรณ์กับราคาที่เพิ่มจากตัวเริ่มต้นมันยังไม่ตอบโจทย์มากนักส่วนใครที่พร้อมลุยเนี่ยก็สามารถเข้ามาจองเจ้า CX-30 กันได้ที่ www.carnes.co.th เลยนะครับในเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็มีโควต้าบอกเลยนะครับว่าจำนวนจำกัดคุณรู้แน่นอนว่ามีเกรดอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างที่คุณพร้อมรับซื้อได้เลยก็คลิกได้ที่ลิงก์ด้านขวาบนเลยครับผมสำหรับเรื่องหน้าตาเนี่ยใครที่เป็นสายมินิมอลอยู่แล้วโดน Mazda ดึงดูดแน่นอนครับก็ถึงเวลาสำหรับ B-roll แล้วนะครับผมจะเงียบๆและให้ทุกคนดูกันดีกว่าครับสรุปแล้วคันนี้เนี่ยเป็นรถลุยหรือรถบ้านดูกันตรงนี้เลยครับกาบตรงนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เหมือนกันครับเหมือนเนื้อที่งอกออกมาทีนี้เนี่ยผมก็เข้าใจแหละครับว่ากาบตรงนี้เนี่ยถ้ารถ crossover เขาไม่มีมันจะดูแปลกๆแต่ผมว่าคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ผิดแปลกกว่า CX คันอื่นของเขานะครับผมภายในผมว่า Mazda ทำได้ดีจริงๆครับวัสดุหนังต่างๆเยอะมากๆงานประกอบเนี่ยก็ดีด้วยก็คือหนังเนี่ยนุ่มนิ่มทั้งคันครับทั้งตรงนี้ด้านบนตรงกลางเนี่ยก็นิ่มที่พักแขนเนี่ยฮะก็อย่างนิ่มเลยฮะส่วนเรื่องคุณภาพการประกอบเดี๋ยวมาดูครับว่าจะโยกเยกแบบ Honda ไหมฮะแน่นเปรี้ยไม่มีปัญหาทีนี้เนี่ยที่ผมชอบที่สุดเป็นการส่วนตัวเลยเนี่ยครับก็คือที่เขาเสริมแพดดิ้งตรงที่พักเข่าตรงนี้เนี่ยฮะมันทำให้ผมรู้สึกว่าเวลาขับไปแล้วเนี่ยวางและนิ่มสบายดีไม่ต้องไปเจอพลาสติกแข็งๆแบบแบรนด์อื่นเขาระบบ Entertainment ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นระบบทัชสกรีนแต่ส่วนตัวผมแล้วผมชอบแบบนี้ซะมากกว่าเพราะว่า1คือคุณไม่ต้องเอื้อมมือไปจับไกลๆแล้วจอเนี่ยมันไม่เป็นรอยนิ้วมือครับคุณไม่ต้องคอยมานั่งเช็ดส่วนซอฟต์แวร์ UI ในนี้เนี่ยก็ถ้าใครเคยคุ้นชินกับ BMW iDrive เนี่ยก็จะไม่แปลกใจอะไรเลยฮะแล้วผมว่าคันนี้เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก iDrive เยอะด้วยซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่านั่นเป็นระบบที่ใช้งานง่ายแต่แปลกนะครับสำหรับ CX-30 ราคาเท่ากับ Mazda 3 แต่ออปชั่นเยอะกว่า Mazda 3 ซะอีกแต่ที่จะไม่มีใน Mazda 3 เนี่ยครับก็คือ Sunroof ตัวนี้ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเนี่ยโอ่งโถงขึ้นเยอะเลยครับผมแต่เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าแต่ก็เหมือนจะดีไปหมดอีกแล้วนะครับสำหรับ Mazda ในด้านหน้ามาดูด้านหลังเนี่ยผมก็ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยเด่นเรื่องพื้นที่เหมือนเดิมแต่เมื่อเทียบกับ Mazda 3 แล้วเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะว่าจากสเปคเนี่ยเทียบกับ Mazda 3 Knee Room เนี่ยครับเขาจะมากกว่าประมาณ3เซนซึ่งก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ Head Room เนี่ยผมว่าดีขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าไม่ต้องชนกับหลังคาสโลปแล้วทีนี้ด้านในเรามีอะไรบ้างที่สามารถช่วยเราได้นี่ฮะมีที่พักแขนครับผมซึ่งเป็นคานค้ำนะครับสูงนั่งพักง่ายมีที่วางแก้วมีเขี้ยวล็อกให้ด้วยนะครับผมแอร์หลังเนี่ยเราก็มีมาให้ส่วนกระเป๋าหลังก็มีให้ทั้ง2ด้านนะครับแล้วก็ที่ผมโอเคที่สุดเลยเนี่ยก็คือการที่มีกระจกบานเล็กๆตรงนี้ช่วยให้แสงเข้ามาเพิ่มให้มันโอ่งโถงขึ้นแต่ที่หายไปจริงๆเนี่ยก็คือ USB 2 ช่องตรงนี้เลยฮะ
ก็อย่าลืมให้ผู้โดยสารเขาพก power bank กันนะครับผมแต่ในที่สุดครับเราก็ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วแต่ในตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีนะฮะพอเปิดขึ้นมาปุ๊บผมแปลกใจอย่างหนึ่งครับคือรถมันกลายเป็นทรง crossover แล้วเนี่ยมีมิติที่กว้างใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะแต่น่าเสียดายมากๆเลยที่พื้นที่เก็บของเนี่ยไม่ได้ใหญ่ไปกว่า Mazda 3 Fastback มากนักซึ่งก็ใกล้เคียงกันมากครับผมแต่ที่ดีขึ้นจาก Fastback เนี่ยครับก็คือพื้นครับมันเรียบราบขึ้นไม่ลึกการเข้าออกของเนี่ยง่ายขึ้นเยอะครับส่วนใครที่รอรีวิวการขับขี่ฉบับเต็มของคันนี้อยู่เนี่ยก็กด subscribe ไปได้เลยนะครับวันที่ 19 นี้เรามีนัดกับ Mazda ไป test drive กันที่เขาค้อแล้วมาดูเซกเมนต์นี้ว่าไงบ้างโอเค HR-V เนี่ยครับเขาก็เริ่มเก่าแล้วแต่ว่าเขายังมีจุดเด่นในเรื่องอรรถประโยชน์ความกว้างใหญ่การจัดเก็บพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยดีมากๆเลยครับผมแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องช่วงล่างผมว่า HR-V สู้คันนี้ไม่ได้แน่นอนจากที่ผมเคยลอง Mazda 3 มานะครับทีนี้ CHR ว่าไง CHR เนี่ยช่วงล่างเขาเทพมากครับความประหยัดน้ำมันเนี่ยก็เป็นที่หนึ่งทีนี้ระบบเรดาร์ของเขาก็สุดจริงครับแต่พอไปนั่งหลัง CHR ปุ๊บนะครับโอ้โหเกมจบเลยฮะตายเลยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยนอกจากจะมืดแล้วที่วางแขนก็ไม่มีให้ที่วางแก้วก็ไม่มีให้นะครับผมแต่พูดกันตรงๆเลยนะครับคือผมว่าเจ้า CX-30 เนี่ยครับก็ไม่ได้แก้ปัญหาจาก Mazda 3 ไปเลยสักทีเดียวคือถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นแหละครับเรื่องพื้นที่แต่ผมว่าการแก้ปัญหาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเอา Faster มาแปะแผลซะมากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ